หากเอ่ยชื่อหลวงปู่รำวัดสามัคคีธรรมหลายคนอาจนึกถึงพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาผู้สร้างวัดจากผืนดินว่างเปล่าจนกลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาของทั้งชาวไทยและต่างชาติตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเรื่องราวของหลวงปู่รำถูกส่งต่อผ่านคำบอกเล่าภาพถ่ายหาชมยากและวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ยังคงได้รับการกล่าวถึงมาจนทุกวันนี้นอกจากเรื่องราวของวัตถุมงคลแล้วยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่สำคัญอีกหลายช่วงชีวิตของหลวงปู่รำเรามารับฟังเรื่องราวเหล่านี้จากพระอาจารย์มหาวิบูลย์กันครับถึงวัดบางยะแพรกวัดบางยะแพรกเป็นวัดที่หลวงปู่รำได้บวชแล้วก็ศึกษาวิชาที่นั่นคือหลวงปู่รำก็เป็นคนสมุทรปราการนะเป็นลูกชาวสวนแล้วก็ชีวิตวัยรุ่นก็ค่อนข้างจะลำบากนะเป็นลูกคนโตลูกคนจีนนี่ก็ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวนะแล้วก็ช่วงวัยรุ่นก็ท่านชอบไปศึกษาวิชาเรียกว่าอักขระหอมกับหลวงนาฉัตรคือด้วยความที่ท่านอยากจะเรียนนั่นแหละแต่ว่าทางบ้านไม่สามารถที่จะให้เรียนเพราะว่าเขาจะต้องเลี้ยงดูน้องๆนะก็ทำให้ท่านได้ต้องหาทางเขาเรียกเส้นทางเลือกในการที่จะศึกษาเรียนรู้ท่านก็ชอบอักขระของก็ไปเรียนกับหลวงนาจนอายุครบบวชเนี่ยท่านก็ไปขอพ่อแม่อยู่หลายครั้งเพื่อจะได้อนุญาตให้บวชเพราะคนจีนเขาไม่ค่อยอนุญาตให้ลูกชายบวชนะปรากฏว่าพอได้บวชแล้วเนี่ยท่านก็อยู่กับหลวงพ่อเผยนะหลวงพ่อเผยก็เป็นหมอยาเป็นที่พึ่งของผู้คนนะสมัยนั้นท่านก็ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีสมองในการจำจดจำที่ดีท่านก็ได้ปาฏิโมกข์ตั้งแต่พรรษาแรกหลวงพ่อเผยคงจะเห็นเหตุนี่แหละก็เลยบอกว่าวิชาที่เราศึกษาเนี่ยมันอยู่ในตำรับตำราก็อยากให้ไปธุดงค์เพื่อจะได้ศึกษาโลกภายนอกว่าได้ใช้วิชาความรู้จริงๆที่ได้ร่ำเรียนมาท่านก็เลยเริ่มออกธุดงค์พอเริ่มออกธุดงค์เนี่ยสมัยแรกก็ท่านก็ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าหรอกก็ตามเขานั่นแหละนะพอกลับมาก็มาอยู่ศึกษาวิชาตำรายาต่างๆไปพรรษาที่2ก็ท่านออกอีกพรรษา3คือเลยหลังๆเนี่ยคือท่านได้รับการยอมรับจากเขาเรียกว่าสหธรรมิกหรือเพื่อนๆด้วยกันให้ท่านเป็นหัวหน้าเพราะว่าท่านจะมีความเก่งรอบด้านนะพอเริ่มมีผู้ติดตามในการธุดงค์ลุกขมูลต่างๆเนี่ยท่านก็คิดที่จะทำเชือกคาดเอวนะท่านเรียนวิชาน่าจะเริ่มตั้งแต่บวชจนไปศึกษาเพิ่มเติมมาอีกแล้วก็จนได้เชือกคาดเอวที่สมบูรณ์ก็จะให้ทำไว้ให้ลูกศิษย์ที่ติดตามในการธุดงค์ในยุคนั้นนะทุกคนก็จะมีเชือกคาดเอวของหลวงปู่ท่านบอกว่าเริ่มทำเมื่อ2499ก็ถือว่าช่วงราวๆปี2500หลังนั้นแล้วก็ทำมาเรื่อยๆในยุคนั้นท่านเดินเท้านะไปเรียนตามครูบาอาจารย์ต่างๆนะก็ทำให้ได้เชือกคาดเอวนะมาในถือว่าเป็นวิชาอันดับต้นๆของท่านเลยในช่วงที่ท่านธุดงค์อยู่นั้นท่านก็ศึกษากรรมฐานหลายๆที่นะสมัยก่อนเวลาจะฝึกกรรมฐานเนี่ยต้องไม่ได้ฝึกคนเดียวนะต้องไปอยู่กับครูบาอาจารย์ต้องไปก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะต้องไปลงเอกสารนะว่าเราชื่ออะไรแล้วเรามาเรียนเข้าสำนักนี้กรรมฐานก็แต่สำนักก็จะไม่เหมือนกันใครเป็นคนรับเรื่องไว้แล้วก็เสร็จอบรมเสร็จเขาก็จะเรียกว่าการันตีให้ว่าโอ้คนนี้ผ่านการอบรมศึกษาจากที่นี่ไปแล้วนะแล้วท่านยังไปอีกหลายๆที่นะจะเป็นแบบเป็นทางการนี่เป็นทางการอย่างอีสานเนี่ยท่านก็ไปได้รับรู้ได้ศึกษามาในเรื่องของการเขาเรียกนั่งสมาธิแบบไปดูนรกดูสวรรค์เนี่ยท่านก็ไปศึกษาของอาจารย์พานนนตาเนี่ยนะก็ทำให้ท่านมีชื่อเสียงพวกนี้มากเพราะว่าคนจะมาหาท่านคือวิชาพวกนี้มันไม่ใช่ว่าจะต้องไปมันเกิดจากความเขาเรียกว่าไม่เชื่อนะที่ท่านดังในต่างชาติเพราะว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้แหละแต่พอได้ท่านได้พากันก็เลยพาเขาไปเห็นไปอะไรเนี่ยคนเขาก็เลยมันมีจริงนี่นั่นแหละเขาก็เลยได้เชื่อได้ศรัทธาสมัยก่อนมันจะเป็นแบบทำกันเป็น10 คนก็มีหรือทำตัวต่อตัวก็มีก็
ก็คือนั่งไปกับคนคนนั้นแหละที่จะมาอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละก็พาเข้าไปแต่มันต้องมีครูบาอาจารย์การทำพวกนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแล้วไปทำมันอาจจะเขาเรียกว่าจิตมันไปอีกอย่างหนึ่งไม่เขาเรียกไม่มีประสบการณ์จะทำเองนึกเองทำเองไม่ได้ในเรื่องของดูนรกดูสวรรค์ประมาณนั้นคือในช่วงที่ท่านอยู่วัดบางย่าแพรกเนี่ยหลวงพ่อคลื่นวัดสังโฆเคยมาเขาเรียกว่ามาขอจำวัดที่วัดบางย่าแพรกตอนนั้นหลวงพ่อเผยไม่ค่อยสบายหลวงพ่อหล่ำก็เลยมีโอกาสได้ต้อนรับแล้วก็ได้สนทนากันแล้วก็ท่านหลวงพ่อเหลื่อมเนี่ยขอฝากตัวเป็นศิษย์ในตอนนั้นหลวงพ่อคืนไม่บอกว่าไงเฉยๆแต่ก็ได้สนทนากันแล้วแหละแต่ก็รู้ว่าหลวงปู่เหล่าเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติมีพลังจิตดีแล้วก็เขียนอักขระขอมเป็นเก่งท่านก็ชื่นชมนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้บอกว่ารับปากว่าจะให้เป็นศิษย์ก็ไม่ได้ว่ายังไงจนผ่านไปหลายปีมีวันหนึ่งตอนที่หลวงปู่หล่ำมาอยู่วัดพระไกรศรีน้อย2503หรือไงต้นๆก็พ่อปู่ฤาษีก็มาบอกว่าหลวงพ่อคืนให้มาตามให้ไปหาเป็นการด่วนหลวงพ่อหล่ำก็ต้องรีบจัดแจงไปเพื่อจะก็คือไม่ได้ถามว่าอะไรยังไงแต่รู้ว่าครูบาอาจารย์มาบอกให้ไปหาก็ต้องรีบไปหาปรากฏว่าพอท่านเดินทางไปหาแล้วเนี่ยตอนนั้นหลวงพ่อคืนก็น่าจะไม่ค่อยสบายอาพาธแต่ว่าอายุยังไม่เยอะนะตอนนั้นหลวงพ่อหล่ำก็ยังมองว่าท่านเรียกมาด้วยสาเหตุอะไรแต่ว่าหลวงพ่อคืนก็บอกว่าท่านจะไม่ได้อยู่แล้วก็อยากจะฝากวิชาตุ๊กแกเนี่ยไว้เพราะว่ารู้ว่าหลวงพ่อหล่ำเนี่ยเป็นคนที่สมาธิจิตกล้าแข็งแล้วเวลาปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยก็เรียกว่าสามารถจะทำให้เป็นตัวเป็นตนได้ท่านก็เลยบอกว่าให้รับวิชาตุ๊กแกนี้ไว้หน่อยหลวงปู่หล่ำก็ครูบาอาจารย์บอกแล้วก็รับความเป็นศิษย์ที่ดีก็รับไว้และเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ก็ทั้งเจ้าอาวาสก็ดีทั้งอาตมาก็ดีก็เลยได้คิดจะสร้างมณฑปเพื่อเป็นการประกาศชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านหลวงปู่หล่ำเป็นคนที่สมถะไม่ได้นิยมชมชอบในการต้องสร้างสิ่งที่บรรใหญ่โตอะไรท่านอยู่แบบสมถะแต่เราเป็นลูกศิษย์เราจะเชิดชูครูบาอาจารย์ก็ต้องสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สมกับท่านได้สร้างวัดสามัคคีธรรมจนเป็นที่รู้จักจนยิ่งใหญ่ขนาดนี้มณฑปของหลวงปู่หล่ำเนี่ยสร้างเมื่อปี2567 68ปีนี้69เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดหน่อยแล้วก็ยังมีศาลาธรรมทานที่สมัยหลวงปู่หล่ำสร้างไว้แต่ตอนนี้มันทรุดโทรมก็เลยรื้อออกแล้วก็สร้างขึ้นอีกให้เรียกรับกันก็คือให้มันสมบูรณ์ทั้งคู่ก็ในวันที่31สิงหาเนี่ยของทุกปีเราก็จะจัดงานอยู่แล้วแหละแต่ปีนี้2569เนี่ยเราจะเชิญสรีระสังขารของท่านหลวงปู่หล่ำเนี่ยไปไว้ที่มณฑปแต่ยังไม่ฉลองนะก็คือเชิญไปไว้ก่อนเพราะว่ามันต้องทำทีละขั้นหลังจากฉลองเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสมบูรณ์ก็อาจจะคอยติดตามว่าเมื่อไหร่เราถึงจะทำการฉลองตอนนี้มณฑปใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยท่านที่อาจจะมาร่วมบุญก็ยังสามารถจะมาร่วมบุญได้หลังจากสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยบัญชีก็จะปิดลงเพราะว่าก็จะเอาแค่สำเร็จเสร็จสิ้นมณฑปเนี่ยมันมีอยู่3ชั้นบนสุดประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุชั้นล่างเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทย77จังหวัดเป็นเบื้องต้นก่อนและจะมีเพิ่มเติมคือแต่ละจังหวัดจะมีวัดดังๆก็จะมาเพิ่มเติมทีหลังแล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเรื่องราวประวัติของหลวงปู่หล่ำทั้งหมดก็จะอยู่ที่ชั้นล่างเวลาทำบุญอุทิศให้ท่านทุกวันที่22มีนาวันที่31สิงหาเนี่ยเราก็จะจัดที่นั่นแล้วก็ยังมีลิฟต์ไว้สำหรับให้คนที่เขาเรียกว่าสูงอายุหรืออะไรก็ให้สามารถจะนำวินแชร์ขึ้นไปดูข้างบนทั้ง2ชั้นข้างบนได้ก็วัดสามัคคีธรรมก็มีข่าวบุญก็จะประมาณนี้